สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ครับอยู่กับพวกเรามีทูนะครับที่รายการอะไรครับคุณจิมมี่คู่มันฟันเดย์นะครับผมวันนี้เราก็ไม่จะบอกจริงๆว่ายน้ำมาอันนี้คือไม่ใช่เหงื่อนะเป็นน้ำที่เปียก น้ำที่เปียกโหเปียกซะเยอะเลยนะครับเนี่ยมีทิชชู่ไหมฮะ จริงๆวันนี้คือมาคู่มันฟันเดย์นะครับผมชาเลนจ์วันนี้ก็คืออะไรรู้ไหมเดี๋ยวเราจะลงน้ำแล้วโดดว่ายข้ามไปคลองเตยจะเห็นก้อนสีเหลืองก้อนสีดำลอยอยู่ตรงนั้นนะ ล้อเล่นวันนี้ที่เรามาเนี่ยก็คือว่าเรามาที่บางกระเจ้านะครับซึ่งเรามาตรงนี้ทำไมรู้ไหมไม่รู้ใช่ไหมล่ะคือได้ยินมาว่าบางกระเจ้าเนี่ยเป็นของกรุงเทพเฮ้ยเป็นปอดของกรุงเทพปอดเป็นปอดไม่เอานะฮะเดี๋ยววี่บอกเลยนะตรงนี้ จริงๆแบบว่าผมหาข้อมูลมาแล้วก็คือรู้เลยว่าที่เนี้ยโอ้อากาศสดชื่นเลยนะคือเป็นปอดของกรุงเทพเอาความจริงหาข้อมูลมาจริงเปล่าไม่จริงก็บอกเมื่อกี้เลยครับก็เดี๋ยวเราอยู่ที่นี่นะฮะแล้วเราก็จะไปต่อกันที่ Get Growing Community Farm คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้เดี๋ยวเขาจะมีจักรยานให้เราเช่านะครับผมแล้วเราก็จะปั่นไปตรงนั้นแหละประมาณ10กิโล10 เมตร10 กิโลคุณเอาฟุตเทจกี่วิ10 เมตรอะนั่นแหละเขาบอกว่ามา10 กิโลแล้วเราก็จะนั่งอยู่บนหลังกระบะแล้วก็ให้พวกพี่เขาเนี่ยปั่นจักรยานก็จะนั่งคุยกันบอกว่าปั่นอยู่แล้วโอ้โหย้อนกลับไปเมื่อปีพศ2500พอดีจะนานเกินไปแล้วนะครับจริงๆเรารู้จักมากี่ปีแล้วประมาณ3 ปีครับก็เพิ่งครบรอบมีทูไปไม่นานนี่เนาะใช่ครับ3 ปีครับ3 ปีมีทูนะฮะจริงๆรู้จักกันได้ยังไงใช่ไหมเราไม่เมื่อกี้ก็ถามว่ารู้จักกันมานานหรือยังเราเป็นนักแสดงไม่ได้เนี่ยเราเป็นนักแสดงไม่ได้เนี่ยเราเล่นรู้ก่อนโอเคเรารู้จักกันได้ยังไงเพราะว่าเรามาทำช่อง YouTube ด้วยกันครับเป็นช่องดูมันดีนะครับเป็นรายการท่องเที่ยวแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับแล้วก็ผมได้แบบอยู่มาก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จิมมี่ก็ได้เข้ามาเพื่อมาทำงานด้วยกันใช่เอาเป็นวันแรกที่เราเจอกันผมจำได้แม่นเลยนะวันนั้นก็คือว่าเราไปที่คาเฟ่หนึ่งตรงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วทุกคนพี่ๆในดูมันดีก็เดินออกมาทักทายเราโอ้จิมมี่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นน้องว่าไงเป็นไงอายุเท่าไหร่สูงจังเลยผมจำได้ว่าผมเดินเข้าไปนะเจอคุณนั่งอยู่ตรงมุมหนึ่งของคาเฟ่แล้วคุณก็นั่งเล่น ROV อยู่แล้วคุณก็มองผมขึ้นมาแล้วคุณก็นั่งเล่นเกมต่อผมจำได้ผมพูดดูรายการเลยตอนนั้นก็คือจริงๆเพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันเป็นน้องใหม่ไม่นานเป็นน้องใหม่ประมาณ3 เดือน 4 เดือนก่อนที่จิมมี่จะเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบยังมีความเขินอายอยู่ไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต่อบทสนทนาในการคอนดิมิชั่นในการเข้าหาคนอ่ะไม่ค่อยเก่งตอนนั้นแต่จริงๆแล้วก็คือแบบอยากจะรู้จักอยากจะอะไรใช่ไหมน่ารักนะคุณจะไปเวน่ารักไม่ได้เลยไม่เหนื่อยครับผมเอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่าฮะเดี๋ยวปั่นจักรยานดีกว่าไปฟาร์มกันต่อเจอกันครับเราเช่าจักรยานมาแล้วนะครับ2 คันนะฮะเดี๋ยวจะปั่นกันต่อไปเรื่อยๆนะครับทีมงานก็จะคอยถ่ายเก็บแล้วด้วยความบังเอิญนะครับที่เช่าจักรยานตรงนี้มีโกโปรแถมให้เราด้วยก็จะง่ายต่อการถ่ายทำของพวกเราเลยนะครับผมก็จะเห็นหน้าเราตรงนี้มันจะบังเอิญเป็นทุกอย่างบังเอิญตั้งแต่ตอนว่ายน้ำมาจากคลองเตยแล้วนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวเราปั่นจักรยานกันไปนะครับผมจะถึงไหมเดี๋ยวดูก่อนเนี่ยโอเคครับป่ะเจ้านะครับผมเขียวมากเลยนะหมูเมื่อวานนี่เขียวมากอะไรของคุณอยากจะบอกว่าจริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบปั่นจักรยานปั่นแท็กกระเป๋าคนอื่นคำว่ามีทูเนี่ยแฮชแท็กเราเนี่ยมายังไงคุณจำได้ไหมว่ามายังไงผมจำได้นะไหนคุณเล่าคุณจำได้ไหมผมจำได้ผมก็จำได้เหมือนกันเฮ้ยผมจำได้กว่างั้นเดี๋ยวเราเล่าทีละคนนะครับคุณชื่อจิมมี่ครับผมชื่อทอมมี่เพราะฉะนั้นมีทั้งหมด2 มี่แล้วเลยกลายเป็นแฮชแท็กคำว่ามีทูเฮ้ยพอผัดกันเล่าทำไมมันสั้นจังวะ
ผม first impression ผมก็รู้สึกว่าผมดูไกลๆตอนนั้นผมกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วก็เหมือนอยู่ในร้านกาแฟครับมันงานที่เราเจอกันจริงๆมันเป็นงานถ่ายแบบของแบรนด์หนึ่งเสื้อผ้าแล้วก็เหมือนผมถ่ายเสร็จแล้วผมก็ต้องไปหลบข้างในคาเฟ่เพื่อให้คนอื่นถ่ายต่ออะไรครับผมแล้วก็อยู่ๆก็ไม่รู้มาก่อนว่าจะมีน้องใหม่มาแล้วก็เห็นโอ้ยไอ้หนุ่มนี่ใครเนี่ยโอ้โหสูงยาวเข่าดีเชียวสูงยาวเข่าดีคือก็เห็นแบบไกลๆแหละว่าคนนี้สูงแล้วก็มีแบบผู้จัดการมีอะไรตามมาคือพอเข้ามาผมเป็นคนแบบอย่างที่บอกฮะทำความรู้จักคนไม่เก่งแล้วก็เลยแบบว่ามาพูดคุยกันทีหลังอีกทีหลังจากครั้งที่2ที่เจอกันวันนั้นก็แทบไม่ได้คุยกันเลยเนาะเจอหน้าถ่ายรูปกันเฉยใช่พี่ทอมจะเป็นคนที่แบบว่าไม่รู้จะพูดอะไรถ้าเกิดว่าเจอคนใหม่ก็จะถามนิดถามหน่อยคุยกันจริงๆตอนแบบว่าเริ่มร่วมงานกันแล้วเนาะแล้วก็แบบคุยกันไปถ่ายแบบแต่งหน้าด้วยกันถึงจะแบบว่ามีจุดที่มันละลายพฤติกรรมจริงๆแบบว่าได้ไม่คุยกันได้มาถามไถ่ต่างๆอะไรเงี้ยฮะใช่แล้วก็คุยกันที่คลิกกันครั้งแรกเลยคือดูมันดีจะเป็นกลุ่มทำคลิปใหญ่ๆใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีช่วงอายุเนี่ยต่างกันมากเลยครับแล้วก็ผมจะชอบฟังเพลงมากๆผมไม่ชอบดูหนังเป็นคนแบบชอบฟังเพลงแล้วก็เหมือนเปิดเรื่องเพลงที่เราฟังเนี่ยให้ทุกคนฟังแล้วเขาก็แบบไม่มีใครเก็ตกับเราเลยเหมือนไม่มีใครฟังเพลงในแนวเดียวกับเราครับจนมาเจอจิมมี่แล้วก็แบบเฮ้ยฟังเพลงนี้ด้วยเหรออันนี้ฟังแนวนี้เหรออะไรเงี้ยซึ่งมันแบบฟังเพลงที่แบบไม่แมสเหมือนกันใช่ก็เลยแบบว่าคุยกันเรื่องเพลงได้ชอบอะไรเงี้ยฮะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าก็ฟังเพลงนะครับจากตอนแรกฟังเพลงไม่แมสครับตอนนี้ฟังเพลงไม่หมดแล้วเจอเพลงนู้นดีเพลงนี้ดีนะส่งให้กันไปเรื่อยนะใช่ครับครับไม่ได้คาดเดาไว้ก่อนนะคือเห็นเราก็ไม่ได้ตัดสินที่แบบว่าภายนอกเลยเนี่ยมองก็คือแบบก็รู้แค่ว่าเป็นคนนิ่งๆ1คนแล้วก็สัมผัสได้ว่ายังไม่ละลายพฤติกรรมซึ่งกันและกันแค่นั้นเองแต่ว่าไม่ได้คาดเดาไว้ว่าจะเป็นคนยังไงหรือว่าอะไรยังไงครับตอนนั้นไม่ได้คาดเดาไว้เลยเนาะแค่เห็นว่าอ๋อคงจะเป็นแบบว่าประมาณเก็บตัวหรือว่าอะไรอย่างนี้แค่แบบว่าเราก็มันเป็นครั้งแรกที่เราเจอกันซึ่งพี่ๆตรงนั้นเราก็เห็นแล้วเราก็รู้เลยว่ารุ่นใหญ่สุดอะไรเงี้ยแล้วพี่ทอมก็เพิ่งเข้ามาได้ประมาณแบบ45 ปีอะไรเงี้ยแก่ไปแล้วแก่ไปได้6 เดือนก่อนหน้าผมเองอะไรงี้ป่ะฟังเมื่อกี้แล้วรูปเขาเลยเฮ้ยระวังเขาติดโซ่จักรยานยาวไปวินดีเซลวินเบนซินถึงที่นี่นะครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับสำหรับ Get Going Community Farm นะครับ and Learning Center นะขอบคุณป้ายข้างหลังด้วยนะครับไอ้ว่าไงสวัสดีรู้คิวเนี่ยรู้คิวนี่เดี๋ยวผมรู้คิวด้วยต่อไปเขาจะทำอะไรขี่ไรล้อยืนตรงเมื่อกี้แม่งแบบโดนไอร้อนมันเปิดก๊อกป่ะรู้สึกเดือดวันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกนิสัยที่ประทับใจของอีกคนหนึ่งคืออะไรคุณจะตอบก่อนไหมผมตอบก่อนได้นะผมว่าสำหรับพี่ทอมมี่นะฮะความใจดีเขาจะเป็นคนที่ใจดีแบบว่าเป็นคนที่มีน้ำใจนะแล้วก็แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าคือใจดีอ่ะความใจดีคือไม่ใช่แค่ว่าใจดีมีน้ำใจแต่มันคือความแบบคำว่า good heart อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคือใจดีประมาณไม่รู้เชิงนั้นเรารู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรไม่ดีอ่ะเขาจะเป็นคนที่ให้อภัยเราได้ก็ของผมนะฮะกับจิมมี่จริงๆเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นครับเหมือนเขาจะเป็นคนชอบรีเช็คความรู้สึกคนอื่นถ้าสมมติไม่รู้จักเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามันเป็นคนแบบเช็คความรู้สึกตัวเองคนอื่นตลอดเวลาเหมือนแบบเข้าไปเห็นหน้าบุ๊กก็จะแบบเหมือนดูว่าคนนี้กำลังรู้สึกอะไรอยู่หรือว่าเศร้าหรือว่าเสียใจไม่ต้องผมก็ได้นะฮะคือแค่คนอื่นแบบกำลังเสียใจอยู่โดยที่แบบเหมือนเก็บอาการอยู่ว่าเสียใจมันก็จะรู้แล้วว่าจะเดินไปขอกอดเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยกอดแบบงงๆอะไรเงี้ยแต่คือแบบจริงๆเราเขารู้อะไรเงี้ยเขาดูตลอดครับแล้วก็เป็นคนเหมือนเขาเป็นคนที่แบบพึ่งพาได้จริงๆในจังหวะที่เราแบบต้องการความช่วยเหลือจริงๆเขาจะเป็นที่พึ่งให้เราได้เสมอนะครับขอบคุณนะครับแค่พูดมาแค่นี้ผมก็รู้สึกดีแล้วคุณรู้ไหมว่าจริงๆผมก็พึ่งพาคุณด้วยเหมือนกันนะใช่ไหมไม่รู้ของเพื่อนคนนี้ผมว่านิยามคือคู่หูฟ้าผ่าผมอะครับคือมันมีความแบบที่พอเราพลาดแล้วเราพลาดด้วยกันอะพลาดก็คือพลาดอะจะไม่มีคำว่าเฮ้ยมึงกำลังพลาดนะไม่จานกันคือแบบพลาดพลาดต่อเป็นอย่างเงี้ยฮะมันคือความแบบคู่หูฟ้าผ่าจริง
ถ้าไม่เอาคำว่าฟ้าผ่าก็คือเหลือคำว่าคู่หู ก็ดูจะตรงกับชีวิตตอนนี้เหมือนกันแต่จริงๆก็ถ้ามีคำเดียวที่ผมให้สำคัญเลยก็คือคู่หูพาร์ทเนอร์คู่ชีวิตเพื่อนพี่น้องเด็กไหนเมื่อกี้บอกคำเดียวไม่ทันเมื่อกี้แบงค์อยู่กำลังแบบประมวลผลตามผมแรมต่ำช่วยดีไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเปลี่ยน CPU ครับผมนั่นแหละคือคำว่าคู่หูฟ้าผ่าแล้วกันมันคู่เราก็หลังจากที่ดูกันมาแล้วจ้ายังเลยเมื่อกี้เตรียมไว้ยังไม่ถึงคิวเดี๋ยวมา5 4 3 2นะครับเมื่อกี้นะฮะก็ดูกันไปแล้วเราก็เป็นคู่หูนะฮะคู่หูฟ้าผ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเป็นคู่หูที่รู้ใจรู้ลึกรู้อะไรครับผมก็หลังจากที่เราดูกันไปแล้วนะฮะพวกเราเนี่ยเป็นคู่หูฟ้าผ่านะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพวกเราเนี่ยรู้ใจกันขนาดไหนรู้ลึกกันขนาดไหนรู้จริงกันขนาดไหนนะครับผมจะเริ่มจากเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารสัตว์ก่อนที่นี่มีสัตว์แปลกๆมากมายนะครับผมไปลุยกันเลยฮะโอ้โหนี่นะครับอันนี้ก็แขกรับเชิญนะครับผมแอคชั่นปุ๊บโผล่มาเลยไหนคุณอันนี้ก็คือเรามีแครอทเอาไว้ให้เจ้าน้องชื่ออะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าดูแล้วน่าจะชื่อน้องหิวแล้วครับเอาให้อีกอันนึงโอ้โหเดี๋ยวแบ่งให้เท่ากันนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นคนในโรงเรียนก็จะเป็นตัวบูลลี่อ่ะเลยนะตัวบูลลี่คนอื่นนะเดี๋ยวก่อนอุ้ยเดี๋ยวเจ็บนะตัวเล็กนี่เราทำไงกันเป็นทีมพี่ทองมันเดินตามอ่ะโอ้โหเดี๋ยวผมลองแล้วมันวิ่งเร็วนะพี่จริงๆแล้วเต่าอ่ะเข้าไปด้วยได้ป่ะเป็นอย่างนี้โดนลุมแล้วแบงค์เคยกินชาบูเปล่าโหมันกัดแล้วมันขาดเลยเว้ยกินได้มันดูแบบอย่าไปล้อมันไม่ใช่มันเป็นโอ้ยให้กินอย่างนี้นะนั่นแหละนั่นแหละครับก็ตอนนี้อยู่ที่กรงไก่เลยนะครับผมแล้วเหลือที่เราต้องมาให้อาหารไก่กันนะฮะเดี๋ยวถามผู้เชี่ยวชาญดีกว่าครับว่าไก่พันธุ์อะไรสวัสดีครับตอนนี้เราก็จะมาอยู่ที่กรงไก่กันนะฮะก็เท่าที่ได้ยินมานะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นไก่พันธุ์ฮิปฮอปโรสเตอร์นะครับผมก็จะมีตัวหนึ่งเลดอะไรนะเลดโรสนะครับผมอันนี้เป็นพันธุ์โรสเตอร์ไม่ใช่เลดโรสเคิร์มไม่ด้วยก็เนี่ยฮะอันนี้จะเป็นพันธุ์โรสเตอร์แต่ที่กำลังเห็นกันอยู่นี่อันนี้เป็นลูกๆนะครับโตขึ้นก็จะเป็นไม่ใช่นั่นคือนกนกกระจอกเทศนะครับนกกระจอกเทศวายมุกล็อกไม่ได้กินแล้วไม่แต่ก่อนที่เราจะให้ไก่กินได้เราต้องกินเองก่อนใช่ครับใช่ครับถึงก็เหมือนกันมาเดี๋ยวเราเริ่มให้เลยน้องรอมานานแล้วฮะตรงนี้ทุกคนเคยดูรายการช็อตเด่นกีฬาดังแน่นอนยังไงครับเป็นยังไงเดี๋ยวจะเห็นตากล้องวิ่งหนีนกกระจอกถ้าคุณมีคลิปเดียวส่งมาที่รายการแต่ตอนนี้หน้าเบื่อแล้วโฟกัสไม่อยู่กับเนื้อตัวไปครับหัวขาดบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างนะคอยมองอยู่ข้างหลังโอเคเดี๋ยวเราให้เลยดีกว่าครับตอนนี้นะครับเราให้อาหารไก่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลผลิตกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่ไก่นะฮะได้ครับเจอกันครับมาแล้วนะฮะตรงนี้
อุ้ยนกกระจอกเทศมา ใช่ จิมมี่ โอ้ยมันเดินมามันจะมากิน เออ แครอ มันกินแครอททมันจะกินแครอทแน่เลย เออ จริงด้วยโอเคมาตรงนี้เราทำอะไรกัน จะมาเก็บไข่อันนี้เป็นไข่ไก่ธรรมดานะ อ่า แต่ว่ามันไม่ท้าทายเดี๋ยวจะให้ไปเก็บไข่ นกกระจอกเทศโอ้แล้วยื่นให้แบบอัตโนมัติเลยนะฮะ เราไปเก็บไข่กันดีกว่าครับเหมือนได้ยินมาเหมือนกันว่าพี่เจ้าของนะครับเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าถ้าแบบใครที่มาเยี่ยมชมนะฮะก็จะมาสามารถแบบซื้อไก่ที่เป็นแบบแม่ไก่ที่กำลังจะไข่นะฮะซื้อไว้ที่นี่ได้แล้วก็แบบเหมือนเป็นธนาคารฝากไข่นะครับสมมติซื้อไก่1ตัวเนี่ยก็เดือนหนึ่งเนี่ยก็จะได้ไข่20 ฟอง โอ้ ก็เหมือนเป็นการแบบฝากไข่เอาไว้เวลาเรามารอบหน้าปุ๊บเราก็มาเอาไข่กลับไปอะไรเงี้ยครับ ครับแล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมไม่ต้องซื้อไก่ แต่ว่าเราจะมาเนี่ยเราก็ซื้อแค่ตะกร้านะครับผมราคา60 บาท ครับ แล้วเราก็เข้ามาแล้วก็จะเก็บไก่ได้4ตัว เก็บไข่ อ๋อเก็บไข่ ได้4 ฟอง เก็บไข่ได้4 ฟอง ครับ อ๋อก็คือเข้ามาซื้อตะกร้านะครับแล้วก็ใส่ไข่ลงไปในนี้ได้4 ฟอง ใช่ นะครับ60 บาทเท่านั้นเอง ขออนุญาตนะครับ น้องขออนุญาตเก็บไข่ไก่ไปนะฮะ จะบอกว่าที่บ้านผมก็เคยเลี้ยงไก่เหมือนกับคุณพ่อเลี้ยงตอนเด็กๆนะ หรอ เด็กๆผมแบบดื้อมาก อืม แล้วก็จะมีแบบแม่ไก่ที่แบบฟักไข่จริงๆอ่ะ อืม เคยเห็นแบบฟิลแบบเขานั่งฟักไข่จริงๆอ่ะ ครับ แม่ไก่ตัวนั้นก็จะห่วงมาก อืม ๆเหมือนดูเป็นแบบห่วงไข่มาก อืม ๆเราก็เด็กๆไม่รู้ก็จะไปแย่ แย่ ชอบแย่ โดนจริงไหม ก็วิ่มันก็แบบไล่แบบกระพือก ระพือปีกอ๋อส่วนเหมือนกันนะเนี่ย โซน พ่อผมไม่ต้องเลี้ยงไก่เลย ทำไมอะ เลี้ยงผมคนเดียวก็ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็คือเราให้อาหารสัตว์มาเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เจอสัตว์หน้าตาแปลกๆมากมายนะครับผม ครับ ส่วนนี้หน้าหล่อนะครับช็อตไหนช็อตไหน ช็อตจุด อ่า เอาละครับก็เก็บไข่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลุยกิจกรรมแอดเวนเจอร์กันต่อนะครับ โอ้โห มาดูนะครับว่าพวกเราจะทำอะไรกันนะ อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ผมรอคอยที่จะมาวันนี้นะครับบอกว่าบีฟเนี่ยเตรียมมาบอกว่า อืม ให้เตรียมชุดมาด้วยมาเผื่อด้วยเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปแอดเวนเจอร์กัน ต่อจากเนี้ยเราขอไปเปลี่ยนชุดกันก่อน ครับ นะครับเพื่อเป็นชุดที่เอาไว้สำหรับแอดเวนเจอร์ โอเคแล้วเจอกันนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนชุดกันนะฮะ ครับ นะ ผม บ๊ายบายครับ คุณไม่เคยแบบอยากร้องเพลงกับผมเลยแล้วแบบว่าคุณก็แบบอยากร้องเพลงกับคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยอย่างนี้ปะ ตอมมี่ดูโชว์โอ้ เป็นอาหารไหมครับ ไม่ใช่ครับ พี่ต้องรู้ดิ เปลี่ยนชุดกันมาเรียบร้อยแล้ว ดูมีอยู่คนหนึ่งไม่ได้เปลี่ยนชุด อันนี้คือจริงๆแล้วนี่คือชุดที่ผมเตรียมมาเพื่อมาเลอะเลยวันนี้ อยากให้ไดโนเสาร์ได้มาเล่นโคลนผมก็เลยเตรียมเสื้อตัวนี้มาดุยกันตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปนะครับไม่กลับบ้านเปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวพี่คนขับรถตีหัวก่อน ไปที่ว่ะ 迫る初夏地獄の軍団我らを狙う黒い ไม่ยอมกันด้วยไอของที่ดีเนี่ยโยนให้กันหมดเลย เอาจริงถ้าคำถามเนี้ยผมคิดว่าขี้เกียจทั้งคู่ ผมพูดตรงๆว่ากินกันไม่ลง ยังไม่ลงเรื่องเนี้ยเราไม่มีใครยอมไม่มีใครยอม แต่ถ้ายอมรับไหมว่าขี้เกียจอะขี้เกียจใช่ไหมคุณก็เป็นเหมือนกันไหม ขี้เกียจเหมือนกัน เหมือนกัน ที่ผมชี้คุณนะเพราะผมวัดจากความเปื่อยไง อ๋อผมชี้คุณวัดจากอะไรรู้ปะ ไม่พูดแล้ว ไม่ว่าจะ power bank เอ่ยนะครับบทหนังเอ่ยหรืออะไรก็ตามนะฮะจิมมี่มีอันนี้ปะจิมมี่ไม่มีอันนี้ว่ะจิมมี่พี่ไม่ได้เตรียมอันนี้ ไม่ มาว่ะ อันนี้ไม่ใช่คำว่าขี้เกียจอันนี้คำว่าขี้ยืม ขี้ยืมอะไรเรา คุณไม่เตรียมของมาพี่อันนี้กูเอาเนี่ยฝากเป้งหน่อยได้ป่าวะเอ้า นี่ฮะนี่คือพี่ทอมมี่ ครับ ก็เลยบอกว่ากินกันไม่ลง กินกันไม่ลง ถือว่าได้คะแนนทั้งคู่ ครับ ถูกไหม ถูก ถูกผมยอมรับเป็นคนขี้งอนครับ จิมมี่จะเป็นคนแบบว่าเหมือนทำอะไรตามความรู้สึกแหละเหมือนกับว่ามันจะไม่ฝืนอ่ะมันจะไม่ฝืนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเหมือนปล่อยโฟลว์ไปตามเป็นมนุษย์ที่แบบทำตามสัญชาตญาณตัวเอง 100%อย่างเงี้ย เอาเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะอยู่ๆก็แค่ขี้มูกออกรายการ แล้วระหว่างที่คุณกำลังนี่อยู่อะแล้วผมก็แบบอยู่ๆก็แค่ขี้มูกออกรายการก็เมื่อกี้แหละฮะนั่นคือความมนุษย์คนหนึงครับถ้างอน ก็บอกงอน ก็บอกงอน คิดจะงอนเรื่องอะไรงอนเรื่องความใส่ใจมั้งที่ถ้าเป็นเราจะใส่ใจเรื่องนี้กับเขาแต่บางทีบางคนก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้กับเรา มันก็กลายเป็นว่าเราก็แบบเหมือนนอยมากกว่านอยกับเรื่องอะไรที่แบบบางทีมันก็เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมันก็แล้วแต่คนว่าเขาโตมาแบบไหนเขาอยู่กับสังคมแบบไหนมาคนเราก็จะมีเรื่องที่เราใส่ใจต่างกันทำนี้ด้วย
แก้ทำไมโอเคครับ พี่อ้อนถูก มีถูกครับ ถูกแบบถูกมากเลยสกินชิปเหรอ ชอบสกินชิป อื เนี่ย มผมอยากให้คุณอ้อนบ้างอะ กลับไปไล่ติ๊กตอกตั้งแต่แบบว่า3 ปีที่แล้วนะ นึกออกนะ ผมว่าอันนี้ถือว่าถูก ถูกไหม ถูกครับเหมือนจริงๆเป็นคนที่อายตั้งแต่เด็กไม่กล้าแสดงออกอะไรเงี้ยเหมือน ครับ สามารถทำสิ่งที่ไม่ต้องคาดหวังหรืออะไรหรือใน private moment ของตัวเองอ่ะได้ดี แต่คือแบบพอต้องไปทำให้ใคร เห็น หรือว่ามีตัวแปรอื่นในการที่แบบมาความคิดมันแบบสั่นคลอนเนี้ยก็จะแบบไม่ค่อยกล้าทำเลย ใช่ จิมมี่ขี้แกล้งครับใช่ขี้แกล้งกว่า ก็แบบเรื่อยครับเหมือนกับ จ้า ไม่เรื่อยเปื่อยเลยมันแบบหลายอย่างสคริปต์อย่างเงี้ยสมมติเราเล่นหนังกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วซีนที่มันต้องจำเป็นต้องจำไดอะล็อกเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไดอะล็อกให้เราอย่างเงี้ยเหมือนอย่างข้างหน้าตอนที่ถ่ายไอสถานที่ชื่อสถานที่อะไรเงี้ยสมมติเรียงเงี้ยมันจะชอบสลับคำปุ๊บแล้วมันเป็นสิ่งที่มันแบบซีเรียสในการจำอ่ะแล้วผมก็เป็นคนแบบแล้วมีอะไรมาแทรกแซงเนี่ยนะมันก็จะแบบอ้าวจำสลับอะไรเป็นประมาณนั้นครับแล้วก็เหมือนแบบหลายอย่างสมมติแบบนั่งเล่นมาตอนเช้ามาอะไรเงี้ยจิมมี่เป็นคนขี้หยอกขี้เล่นอะไรเงี้ยเหมือนทำให้แบบมีสีสันในชีวิต ในชีวิต ใช่ครับ ซึ่งเราก็ชอบ ก็สนุกบ้างไม่สนุกบ้าง สนุกบ้างไม่สนุกบ้างจริงบางทีก็แบบอะไรเนี่ย ผมว่าเป็นผมนะ ถ้าเอามากกว่ากันอะเพราะว่าผมอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนไม่เก็บ ผมเป็นคนเก็บความรู้สึกผมเป็นคนแบบไม่ค่อยช่างมันอ่ะ ซึ่งเขาเคยร้องไห้ให้เราเห็น ก็มีครับมีอยู่แล้วแบบว่าเราแสดงคู่กันหรือว่าใช้อารมณ์ร่วมกันแบบหลาย ๆ อย่างมันเห็นกันอยู่แล้วใช่เป็น2 คนที่แบบเปิดความรู้สึกของตัวเองทั้งหมดให้แบบกันและกันเห็นห่วง ที่หึงเหรอ หึ ผมว่าผมนะหึงเอาละอันนี้แหละไหนคนแล้วงั้นเรามาอธิบายกันดีกว่าว่าใครจะได้คะแนน บางทีแบบมันไม่ได้มีอะไรแต่มันมีแบบบางสิ่งบางอย่างที่แบบเห็นแล้วแบบอ๋อจึงเหมือนยังไปเกาหลีอย่างเงี้ย ไปเกาหลีอย่างเงี้ยก็จะมีความหึงมีความหวงใช่ไหมอย่างคุณได้ไปออกงานกับคนอื่น แล้วไม่มีผมในนั้นอย่างเงี้ยแบบผมนั่งเปื่อยอยู่บ้านเลย เหมือนคุณแบบอยู่กับผมมาตั้งนานเนี้ยคุณไม่เคยแบบอยากร้องเพลงกับผมเลยแล้วแบบว่าคุณก็แบบอยากร้องเพลงกับคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยอย่างนี้วะเหมือนเวลาคุณไปเที่ยวแล้วคุณไม่ชวนผมเงี้ยคุณอยากไปแบบไปเที่ยวไหนเงี้ยแล้วคุณแบบว่าไม่นึกถึงผมเงี้ย เอาเรื่องจริงมาพูดโอ้ยอย่าให้ผมขุดมานะเอาไหมคุณทอมมี่เอาไหมของคุณอ่ะพูดกับผมได้แต่ของคุณอ่ะผมพูดไม่ได้โอเคไหม ยอม นี่น่าจะถึงกว่านะ จริงเหรอ พูดเยอะกว่า โอเคได้เราแค่เก็บมันไว้ในใจยอมแพ้ก็ได้น่าจะผมแล้วกันผมเป็นคนขี้งกมาก มันไม่ใช่งกในแบบมุมแบบแย่ๆนะแต่คือมันรู้สึกว่าผมเป็นคนไม่ขี้งกเว้ยผมเป็นคนที่แบบว่าไม่หวงอะไรเลยเหมือนกับใครแบบอยากได้อะไรก็ให้ได้ง่ายๆอะไรเงี้ยใช่ เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีไปซะทุกอย่างเลยกีตาร์อย่างเงี้ยเราอยากจะเอาของที่มันมีมูลค่าสำหรับเราอะไปกับเราด้วยทุกที่เราจะไม่ใช่แบบว่าอันนี้มีมูลค่าเราเก็บไว้ที่ห้องเราจะไม่ให้ใครมายุ่งแต่ว่าเราจะเอาไปด้วยอย่างเช่นกีตาร์อย่างของพ่อผมอย่างเงี้ยผมเคยเอาไปที่หัวหินผมก็เอาไปกะไปนั่งเล่นแล้วผมก็ไม่มีกีตาร์ตัวอื่นแล้วมันคือสิ่งที่แบบว่ามันคือกีตาร์พ่อเราแล้วเราก็อยากจะเก็บมันมาแล้วเราอยากจะใช้อันนี้ไปทั้งชีวิตไปแบบเอาท์ติ้งกันกับพี่ดูมันดิใช่แล้วพี่ซีไปถ่ายรูปที่เหมือนไปเป็นพ็อปไปถ่ายรูปใช่แล้วก็แบบว่าเอาไปวางบนหินไม่วางแบบอยู่บนหินแล้วก็ถ่ายรูปแอคถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้แล้วกลับมาผมก็บอกพี่ซีเลยว่าพี่ซีทำอย่างเงี้ยไม่ได้นะพี่ถ้าเกิดว่ามันเป็นรอยขึ้นมาจะทำยังไงอะไรเงี้ยทุกอย่างเลยที่แบบว่าเป็นแอคเซสซอรี่หรือว่าทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตเราจะรักษามันให้ดีที่สุดอันนี้คุณไม่มีทางชนะผมแน่นอนเลยคุณทอมมี่ จริงเหรอ จริงจะเป็นคนที่แบบว่าช่วงเวลานอนของเขาก็คือต้องนอนหรือถ้าเกิดว่าเขารู้ตัวว่าเขาจะได้นอนน้อยเนี่ยเอาละเริ่มมีความไอ้นี่ละเริ่มมีความแบบชัดแล้วแบบว่าหงุดหงิดหรืออะไรละใครไปปลุกนะตอนที่แกหลับนะยาคอย5 ทีครึ่งชั่วโมงครับ ไม่รู้จริงเป็นอย่างนี้เลยไม่ว่าใครจะปลุกอย่างผมก็เป็นคนที่ไม่กล้าไปปลุกพี่เลยรู้ปะทำไมเพราะกลัวจะมีรีแอคชั่นอะไรที่ผมแบบไม่ชอบอ่ะตอนนี้เขียนจิมมี่ไป1 คะแนน ทอมมี่ก็ได้ยางไป2 เส้นก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงม้าทรอยเนี่ยครับก็จะเป็นแบบว่าเหมือนปีนเข้าไปในตัวม้าแล้วก็สไลด์ออกมาซึ่งเราจะต้องคาบหลอด
พับหลอดเอาไว้แล้วใส่ยางไว้โดยห้ามให้ยางร่วงเด็ดขาดครับถ้ายางร่วงก็ถือว่าเสียไป1 ชีวิตก็คือถือว่าตายเลยสำหรับผมแต่ถ้าสำหรับพี่ถ้ายางร่วงก็พี่ครับยางร่วงก็ใส่ได้อีกอันหนึ่งดูง่ายจังวะแน่เลยอ่ะผมมาถึงเรื่องของอะไรสูงเพิ่งร้องเมื่อกี้เลยนะฮะคือยังไงพี่โอ้ตอนนี้ดูโชว์ อันนั้นพุ่งอะไรอ่ะพี่ตอนนี้กำลังโผล่อยู่นี่จะต้องอันนั้นดูแล้วเนี่ยโอ้เสียงนิดนึงนะครับโอ้ผมนึกว่าสไลเดอร์แบบสนามเด็กเล่นอ่ะนี่มันสไลเดอร์แบบสวนน้ำนี่มันสวนน้ำนะมาแล้วตอนแรกรอบแรกผมแพ้นะครับเพราะว่าก ลัวความสูงผมกลัวความสูงแล้วจิมมี่มาก่อนตอนแรกจิมมี่คะแนนดีกว่าแต่คือผมแบบมี2 ชีวิตนะครับก็เลยเอาตัวรอดออกมาได้นะครับครับด้วยเวลา40 วิของผมครั้งแรกเท่าไหร่1 นาทีครึ่ง1 นาทีครึ่งของผมได้ไป1 นาที 11 วิแล้วก็คุณจัดไปที่40 วิตอนแรกผมจะบอกว่าตอนที่ลงมาครั้งแรกคือแบบโคตรแบบตกใจกับสไลเดอร์ไปถึงแล้วพี่ทำไงนะคือไปแล้วพี่ก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวไปแล้วคุณต้องยกขึ้นนะยกไงนะพี่คือลงไปแล้วต้องยกเลยป่ะหรือว่ายังไงหรือว่าอะไรไงก็คือเขาว่าเหมือนพอใกล้จะถึงแล้วเนี่ยให้ยกขึ้นเพราะว่าเหมือนมันจะสไลด์น้ำอะไรเงี้ยเพื่อให้เราแบบว่าไม่เปียกเลยอย่างเงี้ยหรือเปล่าอันนี้คิดเองนะผมว่ามันเป็นการเพิ่มระยะทางมากกว่าแบบแรงตึงผิวกับน้ำใช่ไหมไม่เหมือนเรือไงคุณมันอยู่นี่ใช่ไหมล่ะปกติสไลเดอร์เราคิดว่าภาพมันคือแบบเอาเท้าลงใช่ไหมเดี๋ยวหน้าคือนึกว่าไม่มีเครื่องอะไรด้วยนึกว่าแบบสไลด์ตัวลงมาเอ้าสไปช็อตอะไรเนี่ยมีเรือด้วยมีเรือยกมีอะไรด้วยของผมนี่ไปติดตรงนี้เลยลืมถอดรองเท้าก่อนเข้ารองเท้าหลุดแล้วก็แบบว่าต้องเอารองเท้าออกให้มันครบ2 ข้างตอนไอ้ตรงไส้ม้าแล้วก็แบบสไลด์ลงมาจบไปที่1 นาที 11 วิแพ้ครับต่อไปอันนี้ใครเร็วสุดชนะแค่นั้นเลยใครเร็วสุดชนะไม่ต้องมีหลอดไม่ต้องมีอะไรแล้วใช่ไหมฮะโอเคครับก็จับมือมาย่าชูชุบคุณเลือกพี่ทอมก่อนดิพร้อมจับเวลา4 3 2ไปแล้วครับตรงนี้ระวังนะระวังโอเคกับท่อนไม้3 อันทั้งหมดนะครับผมพูดละเฮ้ยระวังเฮ้ยทอมมี่โอเคครับข้ามไปอย่างผิวเฉียดนะครับมาที่ตรงนี้ปีนเป็นลิงมาเฮ้ยระวังลื่นมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับโอ้ยนี่ฮะลิงขโมยนะครับผมตรงนี้โอเค2 ข้างถึงนะครับเวลา4 3 2
มันน่ากลัวพี่บอลระวังเฮ้ยรู้ยังไงอ่ะเฮ้ยนี่โคตรเร็วตอนทำเปิดสตาร์ทได้ดีมาก 51.92 กับ 43.23 โอ้ แล้วของใครเป็นของใคร โหพี่ต้องไม่ชนะเพราะผมมาติดตรงสุดท้าย ผมว่าผมช้าตอนแรก อ้าวมาดูกันผู้ชนะก็คือแทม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  พี่ชนะโอ้โหสุดยอด เร็วมาก เท่ากันแล้วนะ เอาละ เสมอ เสมอจะบอกว่าเสมอด้วยชีวิตเดียวด้วยนะ เฮ้ยขิง โอเคงั้นเดี๋ยวว่าตอนนี้เป็น1-1เท่าไปเฉือนกันเกมสุดท้าย คือเกมอะไรนี้ยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยว ขึ้นเลย เดี๋ยวไปดูกันเข้ามาครับตอนนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายนะครับผมเกมนี้นะฮะก็จะมีกติกา เอาอีกแล้ว อันนี้เป็นซัดเดนเดทด้วยนะใครชนะได้ชนะไปเลยแล้ว ครับ เกมก็เป็นเกมง่ายๆคนที่ไปนั่งบนแพเนี่ย จะรู้คำอยู่คำหนึ่งนั่งอยู่บนแพสาวไป ครับ สาวกลับสาวไปสาวกลับนะครับแล้วเราก็จะมีอีกคนหนึ่งที่มาคอยนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องถามตะล่อมไปเรื่อยๆว่าคำที่เขารู้อะเป็นคำว่าอะไรก็จะแบบถามได้หมดเลย แล้วคนที่นั่งอยู่ก็ตอบได้ด้วยว่าแบบเป็นยังไงแบบว่าบอกลักษณะอะไรได้ด้วยนะครับ ครับคนที่เล่นนะครับถ้าหาคำตอบได้ถูกต้องเร็วที่สุดนะครับโดยที่น้อยรอบไปกลับมากที่สุดนะครับก็จะเป็นผู้ชนะไปเลยครับเป่ายิงฉุบกันเรียบร้อยนะครับจิมมี่เป็นผู้ชนะไปนะฮะเดี๋ยวจิมมี่ก็จะเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ ครับรอบนี้เดี๋ยวผมเริ่มก่อนบ้าง มาลุยกันเลยครับ รู้คำเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงยากไหม ผมว่ายากมากเลย ไม่น่าจะรู้อะเอาจริง เดี๋ยวมาลองดูกัน เดี๋ยวลองดูกันเดี๋ยวคุณ โอ ตะ เค ล่อมผมมาเรื่อยๆนะ ได้ครับ ได้ มา มา เป็นอาหารไหมครับไม่ใช่ครับเป็นยานพาหนะไม่ใช่เป็นสิ่งของสีอะไรสีดำๆดินคืออะไรวะ ยากจังวะมีรูปร่างเป็นยังไงหย่อแยะโครนแย่ มันกินได้ป่ะเป็นสีอะไรอะผมว่ามันต้องเป็นผลไม้ป่ะกินไม่ได้นี่หว่าผมว่ามันมีสีหลายสีหรอก้อนเมฆไงท้องฟ้าเอามาเถอะมาแพ้แล้วมาเถอะเอาคุณกลับมาผมว่าฟ้ามืดนะเอาจริงมีสีอะไรบ้างนะมีหลายสีเลยฟ้าเหลืองแล้วแต่เขาทำสีหรออาคารเหรอม้านี่มังกรพระอภัยมณีข้างหน้าผมมีมะมีด้วยเหรอย่าไงย่ามันทำมาจากอะไรอ่ะไม้เหรองั้นก็ไม้ดิปูนไม้เหล็กปูนไม่ใช่ไอ้นี่ไงเนี่ยแพรหลายสีเอาเอ้ยอีกนิดเดียวยังไม่เหนื่อยใช่ไหมยังไม่เหนื่อยหรอกนะมันคือสิ่งก่อสร้างหรือเปล่า พี่ต้องรู้ดิพี่ไม่รู้ได้ยังไงแล้วผมจะไปยังไงอ่ะทำไมมันหลายสีอ่ะมันหลายสีเลยเหรอยานพาหนะป่ะรถไงจักรยานไม่ใช่มอไซค์อยู่ในน้ำเหรอเรือไหมเรือใช่ไหมถูกไหมโอเคเดี๋ยวผมจับให้นะโหยากมากเลยไม่รู้อ่ะแต่ยากจริงโหยากมากแล้วใครจะไปรู้อ่ะผมกล้ามขึ้นเลยห้องน้ำไปไหนครับทางนู้นสนุกไหมเล่นอีกเกมไหมนอนดีกว่ากลับบ้านแล้วโหนี่กล้ามเป็นมัดเลยนะตรงนี้คือผมไม่ถนัดเกมอย่างนี้อยู่แล้วแล้วที่พี่ตอบได้มันคือแบบโหแพ้ให้เลยก็ได้อย่างเงี้ยคือมันแบบว่ามันเยอะมากแล้วมันแบบมันไม่รู้อะสีอะไรบ้างมันคืออะไรบ้างทำมาจากอะไรบ้างตอนแรกที่ก่อนจะเริ่มเกมนี่คือมันดูเป็นผมที่แบบว่าเหมือนทำความเข้าใจมันยากจังเลยแล้วแบบพอมาจริงๆแล้วแบบลองทำดูก็แบบรู้แหละใช่แต่จิมมี่มันดูแบบเหมือนจะรู้มากตั้งแต่แรกเลยว่าแบบดูแบบโง่ นั่นแหละมาสุดยอดคุณชนะผมก็ชนะเหมือนกันชนะใจผม โอเคนั่นแหละฮะก็สนุกกันไปนะครับผมก็แพ้ไปเป็นวันที่ทำงานสนุกมากเป็นวันที่ไม่คิดว่าจะมีวันแบบนี้อยู่ในช่วงนี้ของชีวิตเหมือนกันแล้วก็ต้องขอบคุณคุณมากๆที่เป็นหนึ่งในตัวที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้น
ไม่ว่าเราจะทะเลาะกันแบบแรงแค่ไหนหรืออ ม อะไรยังไงเราให้อภัยกันได้เสมอเลยครับ เราเข้าใจกันตลอด เฮ้ยพร้อมเซตซิโร่ให้ ใช่ มึงเสมออะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นเกมสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ก็เป็นเกมง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะตรงนี้นะข้างหลังนี่เป็นที่เลี้ยงเป็ดนะครับผมก็เห็นบ่อน้ำไหม เอาอีกแล้วเหรอยังไม่พอไปกลับนะครับถ้าทันก็จะปิ้ง ถ้าทำไม่ทันก็แอดล้อเล่นนะฮะวันนี้เราจะมาเป็นเกมสุดท้ายเกมนั่งคุยกันชิวๆนี่แหละฮะเป็นเกมถูกหรือผิด ครับผม จริงหรือไม่ใช่หรือมั่วนะครับผมถูกหรือ false อ้าวไหนคุณบอกคุณเป็นประกวดรางวัลมารยาท ไม่ใช่เป็นเด็กมารยาทเฉยๆ เด็กมารยาท เป็นคนที่แบบเหมือนฝึกเพื่อไปสอนเป็นตัวอย่างให้แบบน้องๆที่ทุกวันตอนเช้าอย่างไหว้พระนิ้วโป้งอยู่ตรงไหน คุณเอาอะไรมาให้ผมเล่นเนี่ย นั่นแหละก็จะรู้แค่นั้นคร่าวๆ ไหว้พระนิ้วโป้งอยู่ ไหว้ ตรงไหน พระนิ้วโป้งอยู่นี่ เอาไหว้ ผู้ใหญ่ ไหว้ผู้ใหญ่นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่ ไหว้เด็กนิ้วโป้งอยู่ไหน ไหว้เพื่อน ไหว้เพื่อนนิ้วโป้งอยู่นี่ กลมๆแค่นี้ แล้วถ้าไหว้อะไรอีก ว่ายน้ำอย่างนี้ เฮ้ย โอโทโร่ เอาแอดเหรอ แอดเลย เอา ผมว่า เหรอ ใช่ โอเค ถ้าถามว่าชอบกินอะไรผมไม่เคยตอบโอโทโร่ อืม อะไรอย่างเงี้ย อืม มันคือเป็นของที่กินแล้วว้าวจริง แต่ว่าไม่ได้เป็นของที่แบบว่า ชอบ กิน ไม่เหมือนเนื้ออย่างเงี้ย ไม่เหมือนราเมง อันนี้ผมเข้าใจผิดมาตลอด เพราะว่าเหมือนคลิปหรืออะไรเงี้ยที่แบบ โอ้โหเขาเรียกคำแรก มันคือของแบบของแพง ของแรอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแม่บอกเลย ตอนนั้นสั่งมา600 บาท ได้มาประมาณ3ชิ้น แบบว่าตอนนั้นไม่รู้ไงก็สั่งมากินเสร็จปุ๊บหูยมันอร่อยมากถ่ายคลิปอ่านไอจีไปดูได้ที่โคตรอร่อยจิมมี่โคตรอร่อยโอโทโร่ครั้งแรกกินเสร็จปุ๊บแม่บอกมาคำนึงบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะกินครั้งต่อไปอ่ะคือต้องหางานทำแล้วซื้อกินเองแล้วนะ เดือดแล้วตอนหลังมาก็คือแบบคุณก็พาคุณกินเละ กินเลยแบบว่าอยากกินอะไรก็กินเลยตอนนี้ใช่วันนี้ผมเล่าได้เลยนะ เรา คือตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าอันนี้เราคร่าวๆแล้วกันนะ ดึงบิดต้องดึงลงคือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนว่า ดึงขึ้น คือมันเป็นแบบว่าอยู่ตอนม.ต้นใช่ไหมฮะแล้ว ดึงลงนี่ แล้วคนเราอะทางฐานะที่บ้านมันไม่เท่ากันหรอก ขึ้นดีกว่า มันไม่เท่ากันหรอกใช่ไหมแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่ทอมมี่แบบขอตังค์ไปโรงเรียน แล้วก็สิ่งที่พ่อทำก็คือเอาโกยเหรียญที่แบบที่เหลืออยู่ในบ้านอะค่อยๆนับทีละเหรียญแล้วส่งมาให้พี่ทอมแบบว่าให้พี่ทอมไปโรงเรียนมันเลยทำให้ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าที่บ้านเรามีเหรียญเยอะขนาดนี้เหรอ โอ้บ้านเรานี่รวยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ก็คุณบอกให้ดึงบีดขึ้นนะแต่นี่คุณมีเรื่องดีมีเรื่องเด็ดเราเล่นไม่ใช่ครับเมื่อกี้เป็นมุกนะไม่อยากดึงให้เป็นมูสเศร้าแต่จริงๆเรื่องจริงก็คือว่าแบบพ่อต้องนับเหรียญทีละเหรียญมาแล้วก็ให้พี่ทอมมี่ไปโรงเรียนพี่ทอมมี่ก็เลยว่าเฮ้ยโหที่บ้านเราตอนนี้น่าจะสถานการณ์ทางบ้านน่าจะไม่สู้ดีก็เลยไปโรงเรียนวันหนึ่งแล้วก็หายไปเลยครับเหมือนแบบว่าไปนอนบ้านเพื่อนไปนอนอยู่แถวโรงเรียนใช่ไหมใช่แล้วก็เริ่มหางานนั่งจากปาจีนอย่างเงี้ยไปกรุงเทพทุกวันไปตอนเย็นแล้วก็ต้องกลับมาเคารพธงชาติให้ทันนะคุณเล่าเองเลยก็คิดอยู่จะมีสีสันไงโยนให้คุณนั่นแหละครับก็คือแค่แบบเริ่มทำงานเร็วแค่นั้นเองเพราะว่าแบบอยากแบ่งเบาภาระที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนสามารถหาเงินได้ตัวเองด้วยก็ดีด้วยแบบอยากได้อะไรก็ซื้อได้เลยไม่ต้องแบบอะไรตอบไม่ดีนะเดี๋ยวก่อนนะตอบไม่ดีนะมี2 คนซ้ายขวานะเดี๋ยวมาดูกันนะครับคดีมาดูนะฮะเดี๋ยวแพนกล้องหน่อยได้ไหมครับแอดนะแม่ลงไม่ถึงแม่เบาเลยไม่ใช่แสนนะครับผมพ่อบอก90,000ตะโกนมาเติมหลักแสนอะมันเกินไปเราเติมหลักล้านเฮ้ยโอ้โหเย็นๆทุกคนอันนี้เราพ่อพ่อดูมันดิมันเติมตั้งล้านเงินมันก็ไม่ค่อยมีมันเติมตั้งล้านนึง
การเติมเกมของผมเนี่ยเอาจริงๆแล้วทุกครั้งที่เติมเนี่ยคือของมันต้องมี โอ้ยทั้งนั้นไอ้พวกบทเยอะๆของมันต้องมีอะทั้งนั้นเลยเพื่อไปเรื่อย เพื่อไปเรื่อยจริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ได้เติมเกมเยอะเอางี้แล้วกันเติมเฉพาะในบางโอกาสที่เราเห็นว่าคุ้มค่าจริงๆ อยากได้จริง อยากได้จริงๆหรือมีโปรโมชั่นใดๆแต่ส่วนใหญ่ที่เราทำเนี่ยที่เสียเงินไปกับพวกอุตสาหกรรมตรงนี้คือส่วนใหญ่เราซื้อเกมเราจะซื้อเป็นพวกเกมในแพลตฟอร์มทั่วไปเพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบว่าเราซื้อมาเราเล่นได้ตลอดเล่นได้ยาวอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยเติมเกมออนไลน์เพื่อที่จะแบบว่าซื้อของหรืออะไรเพราะมันจะแบบว่าเหมือนเราเทเงินทิ้งอันนั้นแต่ถ้าเราซื้อเกมหนึ่งเลยมันสามารถมอบความสุขให้เราได้ยาวไม่รู้กี่ชั่วโมงต่อเกมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆไม่ได้เติมเกมซื้อเกมเยอะแล้วกันครับนั่นแหละโอเคครับแต่ก็เติมอยู่นะ ครับก็พูดถึงมิตรภาพของเราทั้งสองคนนะครับ3 ปีในแต่ละปีมันก็มี mindset ที่มันเปลี่ยนไปนะเหมือนกับในช่วงแรกของเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราแม่งเป็นคู่หูแบบเจ๋งมากเราแม่งจะไม่มีทางทะเลาะกันเว้ยมีทูใช่ไปไหนไปการบู๊สุดลุยสุดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนพอเปลี่ยนไปเจอสิ่งใหม่เรื่อยๆไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆเจอความเครียดเจอนู่นเจอนี่เราจากปีแรกที่เราคิดอย่างนั้นมันก็ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะมันคือมนุษย์โลก2 คนที่แบบมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่าที่ผมรู้สึกดีมากๆเลยคือไม่ว่าเราจะทะเลาะกันแบบแรงแค่ไหนหรืออะไรยังไงเราให้อภัยกันได้เสมอเลยเราเข้าใจกันตลอดเราพร้อมแบบเฮ้ยพร้อมเซตซิโร่ให้มึงเสมออะไรเงี้ยทุกครั้งที่มันลงเอยก็คือว่าเราก็คือเป็นคู่หูฟ้าผ่าเหมือนกันมาตลอดแล้วก็ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามีความสุขและสนุกมากจริงๆเราก็ไม่ได้มาเล่นสนุกอะไรแบบนี้กัน2 คนนานมากแล้วนะครับก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสุขแล้วก็ต้องขอบคุณโอกาสดีๆแบบนี้ที่ได้มามัวเมียกันทุกเกมก็คือสนุกมากครับขอบคุณโลเคชั่น Get Growing Community Farm and Learning Center อยู่ที่บางกระเจ้าครับผมก็จากที่รู้จักกันมานะครับมีอะไรอยากจะบอกจิมมี่ไหมใช่ไหมผมก็อยากจะบอกจิมมี่ว่าจริงๆจิมมี่เป็นคนเก่งมากเก่งแบบโคตรเก่งอ่ะไอ้นี่แบบเป็นเด็กมีพรสวรรค์นะแต่คือแบบคุณเป็นคนที่แบบมีสไตล์เป็นของตัวเองแบบชัดเจนมากๆผมชื่นชอบในส่วนนี้ของคุณอย่าทิ้งมันไปแล้วก็ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ร่วมกันแล้วแบบปรับจูนนิสัยของกันและกันเราโตมาด้วยกันมาตลอด3 ปีก็ผมจะบอกว่า3 ปีมาเนี่ยมันแบบคุณเป็นคนที่ทำให้ผมเก่งขึ้นมากๆเหมือนกันนะเหมือนแบบเป็นมีส่วนในการช่วยทำให้ผมเก่งขึ้นจริงๆแบบจากตอนแรกที่ผมเป็นคนคิดมากนู่นนี่นั่นจิมมี่เป็นคนละขั้วทำแบบสุดขั้วเลยนะสมมติมาแบบเพียวๆเลย2 คนคือผมเป็นคนคิดมากสุดๆเลยจิมมี่จะเป็นคนที่แบบไม่คิดอะไรเลยแล้วมันทำให้3 ปีนะไอความคิดผู้ชายคิดมากกว่านั้นนะกลายเป็นคนที่แบบรีแลกซ์มากขึ้นผ่อนคลายปล่อยวางมากขึ้นแล้วมันแบบเป็นคนที่มาบาลานซ์ชีวิตผมทำให้ผมแบบครับเหมือนวันทุกวันมันทำงานง่ายขึ้นแล้วก็แบบอุ่นใจทุกครั้งเลยที่แบบทำงานร่วมกับคุณขอให้แบบว่าทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ต้องหวือหวาแต่คือขอให้แบบค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆโดยที่เราแบบไม่ต้องกดดันเองแต่ทำมันให้ดีที่สุดในทุกวันครับโอเคสำหรับผมแล้วกันอยากให้เป็นคนใจดีแบบนี้ต่อไปแล้วกันให้อภัยคนได้ง่ายเป็นคนเข้าใจคนขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา3 ปีก็เมื่อกี้พี่ทอมก็น่าจะบอกไปเยอะเหมือนกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์เนี่ยมันขนาดไหนแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันได้ก็อยากให้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วก็คุณก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมพัฒนาตัวเองเหมือนกันจากที่เด็กที่ไม่เคยคิดอะไรเลยก็กลายเป็นว่าเป็นเด็กคิดมากไปเลยนะตอนนี้ใช่มันดีหรือไม่ดีมันดีนะแล้วพี่ทอมก็บอกว่าชอบให้เป็นคนแบบนี้มากกว่าตอนเมื่อก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนก็เป็นคนไม่คิดอะไรเลยแต่ตอนนี้เหมือนจะเอาจากพี่ทอมมาเยอะมากไปนิดนึงนะครับก็ตอนนี้ก็พยายามเผาตัวเองในเรื่องความคิดอยู่เยอะเหมือนกันนะวันนี้เนี่ยได้มาเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้ปลดปล่อยเอาด้านที่ไม่คิดอะไรเลยออกมาได้เยอะอยู่เหมือนกันวันนี้เป็นวันที่ทำงานสนุกมากเป็นวันที่ไม่คิดว่าจะมีวันแบบนี้อยู่ในช่วงนี้ของชีวิตเหมือนกันแล้วก็ต้องขอบคุณคุณมากๆที่เป็นหนึ่งในตัวที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปตามที่พี่ทอมบอกแล้วก็คุณก็มีส่วนช่วยในการพัฒนาของผมหลายอย่างอยู่เหมือนกันในเรื่อง mindset ต่างๆหรือว่าเรื่องความคิดก็ทำให้เราแบบมอง2 มุมมองเป็นคนที่ทำให้เราได้มอง2 มุมมองแบบจริงๆไม่ใช่ว่ามองจากตัวเองอย่างเดียวขอบคุณพี่ทอมมี่สิทธิโชคเผื่อพูนผลในพูดคำว่าน่ารักอะไรไม่รู้นะครับครับผมครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับตอนนี้กำลังเปิดกล้องแล้วนะครับก็เร็วๆนี้นะครับก็จะได้ดูกันแล้วนะครับสำหรับ
เรื่อง พี่เจตคนกลางนะครับแล้วก็อย่าเล่นกับอานนท์นะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็วันที่ 2 กรกฎานี้นะครับผมก็จะมีคอนเสิร์ต Be My Boyfriend นะครับผมซึ่งโชคดีมากเลยที่ได้ดูเด็กดูมันดีของเราเนี่ยได้ไปทำพี่ซีนะครับผมแล้วก็พี่ทอมมี่นะครับผมก็ฝากด้วยกับเพลงใหม่ด้วยนะฮะที่เพิ่งปล่อยออกมาชื่อเพลงว่า Overtime ครับ Overtime นะครับผม นะครับ ใช่ ฝากไปชมกันด้วยนะครับ อืม Overtime Be My Boyfriend 2 นะครับใน YouTube นะครับผม อืม ก็เร็วๆนี้นะครับจะมีคอนเสิร์ตนะครับก็อย่าลืมไปกดบัตร Be My Boyfriend 2 ด้วยนะครับผมก็แล้วเจอกันนะฮะมีซีรีส์อีก ซีรีส์อีกเรื่องนึงนะครับผม ใช่ ก็คือเป็นเรื่อง ซีรีส์ในความลับนะครับผม อืม ก็เป็นแฮชแท็กซีรีส์ในความลับครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็จะมี ครับ จิมมี่ทอมมี่นะครับมีเลโอไตมีพี่ป๊อปปี้แล้วก็พี่เอ็มตามใจตุ๊ดนะฮะ ใช่ครับ ใช่ผมเป็นซีรีส์อะไรนะครับเราติดตามกันได้เลยนะครับรับรองว่าแฟนๆของพวกเราจะได้เห็นคาแรคเตอร์ที่แตกต่างอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สนุกแน่นอนครับ สนุกแน่นอนฮะ ครับแล้วก็ฝากติดตามค่ายของพวกเรานะครับ ครับผม ค่ายเล็กๆของพวกเราที่กำลังจะใหญ่ขึ้นแล้วนะครั ใช่ครับตอนนี้ค่ายของพวกเราใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ อ่า นะครับผมก็คือค่ายมันดีเวิร์ก มาดีเวิร์นะครับหรือดูมันดีนะครับฝากติดตามคอนเทนต์ต่างๆแล้วนะครับจะลงที่ช่องนะฮะ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายแกเป็นพูดของพี่ไปเลยนะ ใช่เฮ้ยคุณแบบอยู่กับผมจน